บ้านนายังมีดินสร้างแปลงหากินบ่อืดตายรถบ่ติดชีวิตบ่วุ่นวายงานเย็ดไฟเมื่อยกายกะเศร้าเป็นฮอดประธานบริษัทบ่ต้องขาดบ่ต้องแข่งแต่งเองเฮาลูกจ้างนายจ้างกะเฮาคือเก่าวงประชุมคือ